สวัสดีทุกท่านผมคณะสู่เปิดจอเราดีแล้วเราอยู่กับอยากขอพี่เจน EP ที่6นะครับผมกำลังนั่งดูอยู่ว่า EP ที่เท่าไหร่ก็เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็รีแคปกันตอนท้ายนะครับผมไป let's go ตกลงพี่จะไม่เลิกใช่ไหม ไม่ ถ้าพี่เลือกชีวิตแบบนี้เจนขอให้พี่โชคดีแล้วกัน แต่จะบอกว่าจะลุกโอ้ยเชี่ยจะลืมอะไรหรือเปล่าแต่ก็จริงนะน้องยังมีสัญญาอยู่เนาะอุ๊ย กลับไปนั่งก่อนครับ เจนจะมาทิ้งพี่อย่างนี้ไม่ได้ ลืมแล้วเหรอ ว่าเจนติดค้างพี่อยู่ นั่นแหละ กลับไปนั่งก่อนครับ เดี๋ยวค่อยคุยกัน เจนกลับไปรอที่คอนโดก่อน เดี๋ยวพี่ตามไปเอง กลับเองไหวเหรอ เดี๋ยวพี่ให้คนขับรถมารับ ก็ยังห่วงเขาอยู่นะหนู รอพี่ที่คอนโด พี่จะไม่ยอมปล่อยเจนไปไหนทั้งนั้น เลดแฟลกเป็นอะไรกันละเปลยอู้ทำเองด้วย ใช่เดี๋ยวเจนทำให้ พี่ทำได้ พี่เคยทำมาแล้ว ดื้ออีกแล้ว รู้ว่าทำได้แต่ว่าทำให้ เอาเลยมานี่ เฮ้ยพี่ขอบคุณนะ ที่ไม่ยอมไปไหน เจนยังกุ้มใจอะไรอยู่อีกไหม เจนกลัวว่าอยู่กับพี่ จะมีอันตรายใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะไม่ให้ใครมาแตะต้องเจนเด็ดขาด แล้วถ้ากลัวว่าพี่จะเป็นอะไรไป พี่ไม่ตายง่ายๆอยู่แล้ว เจนเชื่อพี่ได้ใช่ไหม ถ้าพี่เป็นอะไรไปเจนคงอยู่ไม่ไหว อยู่ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะอุ้ยว้าวครบคนทงแดงเขามีความสุขน้องแค่นี้แหละว้าว พ่อสวัสดีครับ สวัสดีมาหาเจนเหรอ ใช่ครับ เจนไม่อยู่บ้าน พ่อรู้ไหมครับว่าเจนไปไหน ไม่รู้เขาไม่ได้บอกนะ แต่เห็นว่าหยิบยาไปตั้งหลายห่อ ยังไงขอบคุณมากนะครับพ่อ ไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวผมมาใหม่ ดีดี เจ
นต้มสมุนไพรไว้ให้อ่ะ ขอบคุณนะ ค่อยๆดื่มนะ มันร้อน น่ารักว่ะ แล้วนี่หายไปไหนมา ทำไมไม่พัก เดี๋ยวแผลก็ฉีกหรอก พี่สัญญากับเจนแล้วนะ ว่าจะบอกเจนทุกเรื่อง ธุรกิจนะ เจนก็รู้ เดี๋ยวพี่ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ งั้นคืนนี้เจนไปหาเพื่อนนะ ที่พี่ยังไปทำธุรกิจของพี่ได้เลย อ๋อ มันก็ตึงอยู่นี่หว่า แล้วตกลงช่วงที่มึงหายไปเกิดอะไรขึ้นวะ เกือบตายเลย อะไรนะ กู เกือบโดนยิงอะแต่กูไม่เป็นไรนะ เป็นเพราะพี่เจนใช่ไหม ทำไมเขาต้องพามึงไปเสี่ยงเจอเรื่องเหี้ยแบบนั้นวะ เขาไม่ผิดหรอกกูเป็นคนขอให้เขาพาไปเนอะมึงขอแล้วถ้ากูจะใช้ชีวิตกับเขาอะนะ กูอยากรู้ว่าเขาใช้ชีวิตแบบไหน พอรู้แล้วเป็นไงอะข้อกูไม่ไหววะเขาทำกูจะเป็นบ้าอยู่แล้ว มึงออกมาจากตรงนั้นได้นะ จากชีวิตพี่เขา มึงกลัวเขาจะมาตามมึงกลับไปใช่ไหม ถ้ามีอะไรที่พวกกูช่วยได้อะบอกพวกกูได้เลยนะ คราวนี้กูจะปกป้องมึงเอง ทำอย่างนั้นไม่ได้ดิ บอกมาไม่ได้หรอก ได้ดิ ถ้าเราช่วยกันเนี่ยมันต้องมีทาง มึงยังไม่เข้าใจ กูรักพี่เขามาก จนทิ้งพี่เอามันไม่ลงแต่ถ้าอยู่กับเขาอะกูก็กลัวว่าวันหนึ่งพี่เขาจะเป็นอะไรไป แล้วตกลงมึงมาหากูทำไมอะ ไม่รู้ว่ะ กูแค่เก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวไม่ได้อะ อ๋อ อยากเมามอย แล้วมึงอ่ะเป็นเพื่อนคนเดียวที่รู้ทุกอย่าง ทำไมวะ เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย ทางนั้นที่ใครขออะไรมึง มึงก็ทำให้เขาได้ทุกอย่าง แต่ที่กูขอมึงแค่เรื่องเดียว มึงทำให้กูไม่ได้อ่ะไอ้คนมึงใจเย็น อย่างน้อย เฮ้ย ภายในครั้งเดียวผมมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงช่วยทำตามที่กูขอสักครั้งได้ไหม จะพูดกูเจ็บบอยเจนบอย มึงเมาหนักแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยพุทธเจนไอ้ชิพุทธเฮ้ยบอยเจนบอยเจน โอ้ยโอ้ย เจนกูขอโทษ เขาก็จะดีกับมึงแล้ว ก็มาทำอย่างนี้อีกทะเลาะกันกี่ครั้งก็เพราะว่าตัวเองอีกเนี่ย กูเข้าใจมึง แต่กูไม่เข้าใจมึง กูผิดเองอ่ะ เชื่อ กูไม่น่าเลย กูผิดเองอ่ะ มันเป็นเพราะกูเองอะมันเป็นเพราะกูต้องแม่งเหรอวะ ดูอ่ะ น้องให้ทุกอย่างเลยนะ แล้วคือ กลับนะ เจน
ออกไปจากตรงนี้เถอะเจน ไปมีชีวิตที่เมืองใหม่ พี่มานี่ได้ไงอ่ะ ถึงขั้นเลือดออกพี่เจนไม่เอาไว้แน่เลยอะ เจน เมื่อกี้กูขอโทษจริงๆอะ พี่เจนอย่านะพี่เจน เฮ้ย พี่เจนเฮ้ยมันไม่ใช่เหรอที่พี่คิดนะ พี่เจนหยุด พี่เจนใจเย็น พอถ้าพี่ไม่หยุด เจนจะไม่มาเจอพี่อีก ก็รู้จุดอ่อนไปเฮ้ยเจนเขารักของเขาไง มาทำคนรักของเขาได้ไง ถ้ามึงมาเจอเจนอีก กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ พวกนี้เราเพิ่งมาเจอเลยนะพุทธ ยูเป็นคนที่ได้โอกาสเยอะที่สุดแล้วนะ เฮ้ย เฮีย ค่อยๆขับ พี่รู้ได้ไงว่าเจนอยู่ไหน อันเนี้ยน่าสนใจ อยากรู้เหมือนกัน ฮะ GPS เหรอ ทำไมไม่ตอบ ทำไมพี่ถึงรู้ตลอดเลยว่าเจนอยู่ไหนเธอนี้วิสัยของพี่เหรอ หรือพี่อาจติดเครื่องติดตามพี่เจน เจนใจเย็น พี่เลิกตามเจนสักที พี่กลัวเจนจะไม่ปลอดภัย เจนต้องขอบคุณพี่เหรอ พี่รู้ว่าที่พี่ทำไม่โคตรท็อกซิกอะเจน ทุกอย่างที่พี่คิดว่าดี ทั้งเรื่องเฟเวอร์ ทั้งเรื่องที่พี่ตามเจนอะพี่เคยพยายามเข้าใจคนอื่นบ้างปะ Hold on Hold on ไม่ไหววะอันนี้ค่อนข้างอยู่ข้างพี่เจนว่ะ ผมว่าอันนี้อาจจะยังนะสำหรับผมแค่มองว่าไม่รู้ดิด้วยความที่ก่อนที่เราจะไปต่อจากเนี้ย ผมรู้สึกว่าเราอยู่ฝั่งพี่เจนใหญ่มากพอสมควรนะสำหรับผมแค่มองว่าเฮ้ยน้องใจเย็นๆก่อนเว้ยไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจเจนเล็กเลยนะแต่ว่าเราเข้าใจทุกอย่างเว้ยน้องแต่ตอนเนี้ยน้องมีปัญหาคือทัชอิชชูกับพี่เจนใหญ่แต่เราอะสำหรับเราในฐานะคนดูอะเรากลับรู้สึกว่าเราเห็นมาทุกครั้งว่าการกระทำของพี่เจนใหญ่มันกระถูกกระทำเพราะว่าความรักคือเขารักเขาห่วงในตัวน้องมากๆเขาเลยทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาแบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าเขามีความลับอะไรเงี้ยคือความเป็นห่วงเขาอาจจะเป็นห่วงจริงๆหรือเปล่าแต่เราเองที่ไม่เชื่อเขาและเราอยากให้เขาเข้าใจเราบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่เคยทำความเข้าใจเขาเลยว่าเขาเป็นยังไงเฮ้ยใจเย็นก่อนอันนี้เราคิดว่าเราต้องมานั่งเคลียร์กันดีๆว่ะเพราะว่าตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าเจนเล็กก็คิดว่าพี่เจนใหญ่ท็อกซิกสำหรับพี่เจนใหญ่ตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์นี้มันก็เริ่มจะท็อกซิกสำหรับเขาแล้วเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ทำความเข้าใจเลยใช่ไหมไหนฝั่งนั้นก็ไม่เข้าใจเราเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องคุยกันดีๆนะเว้ยเราว่ามันอารมณ์เยอะมากพอสมควรหรือว่ามองกันในมุมตัวเองมากพอสมควรไม่มีมุมร่วมกันเลยอะไรเงี้ยถึงแม้เขาจะเปิดพี่เจนใหญ่เปิดแล้วยอมมากแค่ไหนอะเจนเล็กก็ไม่เคยทำความเข้าใจได้เลยอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ค้างคากับหลายอย่างเฮ้ยยังไงต่อเนี่ย
หรือว่าจะเป็นยังไงเนี่ยขอฟังหน่อยสิ แผลเกือบจะหายแล้วแท้ๆแล้วทำไมมันยังฉีกเพิ่มอีก ฮะ นี่แกไปทำอะไรมา อุ้ยโปรแกรมเก่าเวอร์ แฟนแกเป็นยังไงบ้าง พี่จะอยากรู้ไปทำไม พี่รู้นะว่าพี่พูดอะไรไปอ่ะ ก็สั่งอะไรแกไม่ได้หรอก แต่แกควรจะเลิกใช้ชีวิตแบบนี้ได้ละชีวิตผมมันเข้าใจยากนะใช่ไหมพี่ มันไม่ปกติ แต่ผมเลือกทางนี้เอง แล้วกูก็ไม่ปกติ พี่ก็รู้ว่าผมโตมายังไง เล่าได้ไหมอยากฟังอ่ะ พี่เข้าใจเว้ย แต่คนอื่นเขาไม่ได้มาเข้าใจด้วยนี่ ใช่ปะ ก็บอกไปสิ แกรู้ตัวไหมว่าวันที่แกถูกยิงน่ะ แฟนแกเป็นห่วงแกมากนะเว้ย ถ้าแกไม่ห่วงตัวเองน่ะ ก็ห่วงคนที่เขารักแกหน่อยเถอะ แล้วจะมีใครเข้าใจน้องบ้างเลยอ่ะเริ่มเป็นน้องละพี่เจนใหญ่อ่ะ จะมีใครเข้าใจพี่แกบ้างอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะโหยอยากรู้อ่ะเล่าอดีตพี่เจนใหญ่สักทีได้ปะเริ่มวีนละน่ารักว่ะ ทำอะไรอยู่เหรอ ทำงาน อืม พี่เจน พี่เจน เจนไม่มีอารมณ์ ไปเลยเหรอ อ๋อ โอเค นั่งคุยกันหน่อยอ่ะคุยกันจริงๆจังๆกูก็เริ่มสะด่าพี่เจนใหญ่อีกแล้วเนอะโอ้ยเพราะว่าคุยกันอ่ะเขาบอกให้คุยกัน อืม เจนขอร้องได้ไหม เจนไม่มีอารมณ์จริง อุ้ยแต่ว่าเขาต้องถูกไปเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย วีคเอนด์นี้เจนขอกลับไปอยู่ครอบครัวนะ ได้สิ เชี่ยเอ้ยผมโมโหแล้วนะทุกคน จะปล่อยเธอไป ไม่ว่ายังไง รักมากแค่ไหนก็ไม่มีวันได้อยู่ข้างกายเธอแม้ฉันไปเลย ให้มันจบไปเลิกกันจบ ให้มันจบตัวนี้เลยตอนจบไปเลย เชนหลับหรือยัง มีอะไร พี่มีเรื่องอยากจะถาม อุ้ยแต่นางซ้อมลงมา พี่อยากรู้ ตอนที่เราตกลงคุยกันครั้งแรก เชนนึกภาพชีวิตของเราไว้แบบไหนเหรอ คำถามดีนะอุ้ยคำถามดีอ่ะ เจนไม่ได้ชอบอะไรหวือหวารู้ไหมวันที่เจนมีความสุขที่สุด ไม่ใช่วันที่ปิดร้านเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์เจน แล้วมันคือวันไหนเหรอ เป็นวันที่ไปหาครอบครัวเจน
วิกเอนนี้ได้กลับด้วยกันแล้ว ว่าพี่จริงใจกับเจน วันนั้น พี่พยายามช่วยเจนทุกอย่าง พี่เหนื่อยมากเลยรู้ไหม อุ้ย พี่รู้สึกว่าเจนเหมือนเป็นไม่กี่คน ที่ได้เห็นพี่ในมุมนั้น คนที่ไม่ได้เป็นยอดมนุษย์หรือปีศาจแบบที่คนอื่นเขาลือกัน อุ้ย เจนชอบเป็นที่เป็นแบบนั้นเหรอ ถ้าเราได้มีวันธรรมดาด้วยกันในช่วงเวลาหัวเราะกันบ้างและเจนก็รู้ว่าพี่ไม่ต้องการชีวิตแบบนั้นแค่เลยคิดได้ว่าเราจะต่างกันเกินไป อุ้ยพ่ออย่าร้องไห้อ๋อไม่นะ นอนเถอะพี่ เดี๋ยวน้องก็ร้องไห้ปะเนี่ยมันยังไงวันเนี้ยไม่ได้ว่าเฮ้ยมันโอ้ยเชื่อเอ้ยไผ่ฮีกเหมือนพี่เจนใหญ่เลยอ๋อ พี่พูดสวัสดีครับ มาทำไม สวัสดีครับ มาทำอะไรอะพี่ เจนอยู่บ้านไหมอ่ะ ไม่อยู่นะพี่ ไม่เป็นไร ของมัน ครับผม อุ้ยโกหกด้วยมาทำลายล่ะ เลือกเองแล้วนี่ ก็ยอมรับโชคชะตาไป แล้วฉันต้องเสียใจไหมกับการกระทำของเธอ ไม่ปิดเสียงอะน้อง I'm sorry for the way we left things. I know you hurt. แต่เข้าใจนะในมุมของเจนเล็กอะแต่ละวันที่กูต้องเจออะหรือว่ากูเจออะไรอยู่อะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ เราจะมาทำแปะกล้วยต้มน้ำเชื่อมกันค่ะวัตถุดิบนะคะก็มีไม่กี่อย่างค่ะมีน้ำตาลทรายแดง ไม่ ใบเตยแล้วก็แปะกล้วยต้มสุกค่ะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ หลังจากน้ำเดือดนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใครชอบกินอะน้องเหรอ แล้วก็ที่สำคัญค่ะใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ นางเปลี่ยนแปลง เมื่อ ชี น้ำตาล วิต ละ ตัว ลา เอย ง นะคะ เราจะใส่แปะกล้วยต้มสุกลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราจะต้มประมาณ 5 นาทีนะคะ เราสามารถปิดฝารอได้เลยค่ะ นี่ค่ะแปะกล้วยของเรานะคะ ยังไงก็ไปลองทำตามกันได้นะคะ
หวานปะ I'm เนี่ย sorry for the way we're หรือว่าขมแปลกกูไหม I didn't mean to start a war. I'm still learning how to talk ก็ชอบเพลงว่ะ about feelings. You know it gets hard sometimes. Maybe I just need some time, some space to figure out how to give my all to you. If you give me one more try, I might แต่จริงป่ะมันมีไม่อร่อยด้วยเหรอ มันน่าจะได้อยู่นะ please too. Maybe I just need some time, some space to figure out how to give my all to you. If you give me one more try, I might just realize that it will always be us two. Every road leads me back to you. ทำให้ใครอ่ะ กินเองปะโอ้ยจะมีมาไหม ข้างหลังมีคนเดินมาอ๋อไม่มี อ๋อ สะท้อนให้มันเห็นเหมือนกันว่า อยู่ข้างอ๋อโอเคมินนิ่งของการเปลี่ยนแปลงตัวตนเนอะแบบฮัลโหล ฮัลโหลไอ้เจน รีบมาโรงพยาบาลเร็ว ตอนนี้ไอ้พุทธอยู่ห้องฉุกเฉิน อาการสาหัสมากเลยว่ะ มอไซค์ล้มปะ เดี๋ยวผมรีบไป จะโทษพี่เจนอีกปะหรือว่า ไปทำอะไร เป็น มา อะไร คือไอ้พุทธมันขี่บิ๊กไบค์อยู่ แล้วรถซิ่งสวนมาชนว่ะ เขาบอกน่าจะเป็นรถหรูอ่ะ ลูกคนรวยชัวร์เลยว่ะแม่งเสือกชนแล้วหนีด้วยยังตามไม่เจอ แล้วก็ที่บ้านไอ้พุทธมันไปทำงานต่างจังหวัดอะแต่พุทธโทรบอกพวกเขาหมดแล้วนะ เขากำลังเดินทางมาอีกไม่นานน่าจะถึง ให้กี่คะแนน ปูมาอย่างนี้นะ ใครคือเจนนารีคะ ผมครับ คนไข้อยากขอพบค่ะ ตอนนี้คนไข้ยังมีสติอยู่ แต่ก็อาจจะอีกแค่ไม่นาน เชิญทางนี้ค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ฟูดมึงอดทนนิดๆนะครอบครัวมึงกำลังมาแล้ว แต่ก็ฟื้นแล้ว หมายถึงว่ายังมีสติอยู่อะ
แล้วทำไมถึง มัน เองผมไปนะพี่เจนพี่เจนทำไมพูดพี่เจนทำไมพูดไอ้พูด ถ้าถึงตายเลย ช่วยผมหน่อย ย่าหลับด้านนอกก่อนนะผมครับ ไอ้พูดช่วยผมช่วย เอาจริงดิฮะหลอดด้านนอกหมายถึงว่านอกระเบียงเนี่ยนะคุณนึกว่าจะให้ออกจากห้องไป น่าจะรอดอยู่ปะแต่อาจจะโคม่าอะไรเงี้ย เจน เป็นยังไงบ้างลูก เจนไปเจอพุทธมาใช่ไหมลูกเขาเป็นยังไงบ้างอะฮะเป็นยังไงบ้าง แม่พุทธมันไม่อยู่กับเราแล้วแม่ จริงดิ มันไม่จริงใช่ไหมอะมันไม่จริงอะมันไม่จริงใช่ไหมมันไม่จริงอะแม่ไม่เชื่อแม่ไม่เชื่อจริงอะจริงอะไม่จริง ผมก็ไปผมเลิกคุยอะไรกับมันนะผมก็ไม่ทันภาวะมันดีเลยด้วยซ้ำก็จะมาเตือนถึงตัวเหมือนมันขึ้นดีกันไม่นานนี้เองอะเจน เมื่อกี้กูขอโทษจริงๆอะ เฮ้ย ถ้ามึงมาเจอเจนอีกกูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ เอาไอ้เจน เอากูเคี่ยวแปะกลวยไว้ตรงนี้ ใครกูจะไปชนใคร โอเค ทำได้ดีมาก ฮะ เก็บหลักฐานเรียบร้อยดีใช่ไหมงั้นเฟเวอร์ของเราเป็นอันยุติ ดีใจที่ได้ร่วมธุรกิจกันนะครับ ทุกอย่างมันทำให้เข้าใจผิด โอ๊ย เจนทำบ้าอะไรเนี่ย ทำไมทำแบบนี้ พี่ฆ่าไอ้พุทธใช่ไหมพี่ฆ่ามันเหรอ เกิดอะไรขึ้น พูดตายเหรอ พี่ไม่รู้เรื่อง เชื่อพี่ได้ไง เอ้า ที่ผ่านมาพี่หลอกเจนตั้งกี่เรื่องอีกอย่างก่อนตายไอ้พูดเป็นพูดชื่อพี่แล้ววันนั้นพี่ก็ไปขู่มันไว้อะ
ก่อนเนี่ยเขาพูดว่าเขาไม่ใช่พวกเขา ถ้าเจนไม่เชื่อพี่ จะไปบอกตำรวจก็ได้ พี่ยินดีให้สืบเรื่องพี่ได้เต็มที่ คนอย่างพี่ตำรวจจะทำอะไรได้ เจนเชื่อพี่บ้างสักครั้งได้ไหม เชื่อพี่หรอไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้วเว้ยได้ยินไหมว่าเจ็บไม่ไหวแล้วอ่ะ กูก็ไม่ไหวแล้ว หายใจพี่ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยอย่าบอกนะว่าจะสาดใส่พี่เจนอ๋อ เจนเชื่อใจพี่ไม่ได้อีกแล้วเว้ย เอ้า ตั้งแต่ที่พี่เข้ามาในชีวิตเจนอะทุกอย่างมันก็พังไปหมดอะเจนไม่เหลืออะไรอีกแล้วพี่เจน เจน พี่เป็นคนที่ใครขออะไรก็ได้ใช่ปะงั้นเจนขอให้พี่หายจากชีวิตเจนที ตอนนี้เจนมีสติครบถ้วนใช่ไหม โอ้โห ยังยืนยันจะทำสัญญาที่พี่จริงๆใช่ไหม สัญญาที่พี่จะเรียกร้องอะไรจากเจนกลับก็ได้ โอ้ย งั้นคืนนี้ พี่ขออยู่กับเจนเป็นคืนสุดท้าย แล้วหลังจากนี้ พี่จะหายไปจากชีวิตเจนให้ แล้วเราจะไม่มีอะไรที่ขายกันอีกแล้วใช่ไหม โอ้ยทำไมทำอย่างนี้วะ ถ้าเจนต้องการแบบนั้น โ
แล้วเป็นเลิฟซีนที่โคตรแซดอะเอาเถอะโอ้ยอย่าร้องไห้เยอะพี่เจนใหญ่ ขอร้อง กูจะตาย แล้วเขาก็หายไปเลยปะไอเชี่ยมัน จริงปะโอ้ my gosh ดอกอะไรอ่ะ สวัสดีเจน ขอโทษที่พี่ไปโดยไม่ได้ล่ำลา แต่พี่ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้มแข็งออกมาจากชีวิตเจนได้ ถ้าเจนยังตื่นอยู่ ที่พี่ต้องเขียนจดหมายฉบับนี้ทิ้งไว้ เพราะพี่ต้องมีเรื่องบอกเจนให้ได้ แต่พี่เป็นคนพูดไม่เก่ง ถึงได้ต้องเขียนแบบนี้ ที่พี่เลือกไปจากเจน ไม่ใช่เพราะพี่ฆ่าพุทธ พี่ไม่ได้ทำ ถ้าเจนจะไม่เชื่อพี่ พี่ก็เข้าใจ เพราะทุกสิ่งที่พี่ทำกับเจนมันแย่มาก และนี่แหละ คือเหตุผลที่พี่ไปจากเจน พี่อยากให้เจนกลับมายิ้มได้เหมือนเจนคนเดิม ก่อนที่จะได้รู้จักพี่ เจนอาจจะไม่เชื่อใจพี่แล้ว แต่มีเรื่องหนึ่งที่พี่อยากจะยืนยันว่าพี่ไม่เคยโกหกเจนเลย เรื่องที่พี่บอกว่าเจนเป็นคนพิเศษสำหรับพี่ เจนชอบคิดว่าตัวเองธรรมดา แต่เจนคือความธรรมดาที่แสนพิเศษที่สุดในโลกใบนี้สำหรับพี่ พี่เลยอยากบอกเหตุผล10 ข้อที่ทำให้เจนคิดว่าเจนพิเศษมากๆ ข้อแรก ทุกคนที่รู้จักพี่ ถ้าไม่หวังผลประโยชน์ก็มองว่าพี่เป็นปีศาจ แต่พี่ดูตาเจนก็รู้ เจนเป็นคนแรกที่ไม่ได้ตัดสินพี่ตั้งแต่แรกเจอ ข้อ 2 เวลาที่เจนประหม่าเวลาเต้นกับพี่มันน่ารักมาก ต่อให้เจนจะเหยียบเท้าพี่อีกกี่10 รอบ พี่ก็ยอม ข้อ 3 เจนทำให้พี่เปลี่ยนความคิดหลายอย่างทำให้พี่เชื่อว่าโลกนี้ยังมีคนที่อยากพยายามทำด้วยตนเองอยู่ ข้อ 4 พี่ไม่เคยชอบถ่ายรูป แต่เจนทำให้พี่ยอมถ่ายรูปด้วย พี่อยากมีรูปคู่กับเจน อยากจะประกาศว่าเจนเป็นของพี่คนเดียว ไม่ยิ้มเลยตอนนี้ ข้อ 5 พี่ไม่แคร์ว่าใครจะมองพี่ยังไง ยกเว้นเจน เจนยอมทะเลาะกับเพื่อนเพื่อพี่ พี่เลยอยากพิสูจน์ตัวเองกับเจนให้ครอบครัวเห็น ข้อ 6 เจนบอกว่าพี่ทำให้เจนมีความสุขตอนที่เราอยู่ด้วยกัน พี่ก็มีความสุขเวลาอยู่กับเจน ข้อ 7 เจนทำให้พี่รู้ว่าของที่ทำด้วยใจ มันสำคัญกว่าของหรูหรามากมาย พี่เลยอยากทำอะไรเรียบง่าย แต่ทำด้วยใจให้เจนลองกินบ้าง ข้อ 8 เจนเป็นห่วงและดูแลพี่ ทั้งเอายาจีนมาให้ ทั้งช่วยทำแผลให้พี่ ข้อ 9 เจนยอมเข้ามาในโลกของพี่ถึงจะเจ็บปวด ที่ผ่านมาพี่ลากเจนเข้ามาในชีวิตพี่ แต่พี่ไม่เคยพยายามเข้าไปในชีวิตเจนเลย พี่เลยตั้งใจพยายามเรียนรู้และตั้งใจทำมัน แต่พี่คงเริ่มช้าไป ไม่เลย โอ้ย
ข้อสุดท้ายพี่เคยบอกว่ากฎของการอยู่ด้วยกัน คือเจนอย่าอ่อนไหวเกินไป แต่จริงๆที่เจนอ่อนไหวมันก็คือเรื่องที่ดีนะ พี่แค่อยากเห็นเจนเข้มแข็งมากขึ้นบ้างเจนไม่เคยเห็นแก่ตัวเลย เจนขอทุกอย่างเพื่อคนอื่นตลอดมีแต่พี่นี่แหละที่เห็นแก่ตัวตอนที่เราทำสัญญากัน และพี่ขอให้เจนเป็นของพี่คนเดียว ความจริงพี่แค่กลัวจะเสียเจนไป แต่พี่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงจริงๆ พี่เลยใช้วิธีที่เคยได้ผล ขอโทษนะเจน พี่รู้ว่ามันไม่ถูกต้อง และสิ่งที่พี่จะทำเพื่อเจน คือยอมออกไปจากชีวิตของเจน พี่จะไม่กลับมาคอนโดนี้อีกแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่เจนคิดถึงที่นี่ เจนมีคีย์การ์ดอยู่แล้ว เจนมาที่นี่ได้เสมอนะ โอ้โห รักเจนสุดหัวใจ เจนใหญ่ของเจนเล็ก โอ้ย แล้วพี่เจนใหญ่จะหายไปตลอดกาลเลยเหรอ ไม่มีตอนต่อไปให้ดูด้วย ทำร้ายกันเกินไปหรือเปล่า ใครจะไหวอ่ะ แค่นี้ก็จะตายแล้วอ่ะ โอ้ย เอาเช็ดจมูกมาแล้วดีกว่า โอ้โห มันทำกันเกินไปอ่ะ ไม่ไหวหรอก เขาถึงบอกว่าอย่าให้คนที่เขาไม่กล้าพูดไม่เก่งได้พูดความในใจออกมา สาแก่ใจเธอหรือยังหนูน้อย ไม่รู้ดิผมแค่มองว่ามันเป็นเรื่องที่เราสามารถมองได้หลายมุมมากเลยอะคือเราจะมองในมุมพี่เจนใหญ่ก็ได้ เราจะมองในมุมเจนเล็กก็ได้ มันมองได้หมดเลยเราจะสามารถที่จะอยากจะซิงก์กับตัวละครไหนแล้วก็ซิงก์ได้อะแต่กลับกลายเป็นว่าพอเรื่องราวมันผ่านมาสำหรับผมอะมันเลือกเส้นทางซิงก์ตัวละครได้ก็จริงอะแต่ผมกลับไปซิงก์กับตัวละครพี่เจนใหญ่มากๆอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาทำมาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับผมมันไม่ได้ดูร้ายแรงอะไรขนาดนั้นอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาเถ่นตรงอะมันเหมือนกับว่าเขาคิดยังไงเขาก็ทำอย่างนั้นแล้วทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละคนที่ควรจะได้รับเราก็รู้สึกเห็นด้วยกับความคิดเห็นเหล่านั้นเหมือนกันว่าแบบเขาก็ควรที่จะโดนกับสิ่งเหล่านั้นที่เขาทำอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ดูเป็นคนที่ไม่ดีขนาดนั้นนะเว้ยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเรารู้ personality เขาว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแล้วการพูดของเขาเขาพูดไม่เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยสิ่งเดียวที่พี่เจนใหญ่ไม่เคยให้เจนเล็กได้เลยไม่ว่าจะเจนเล็กจะขอกี่ครั้งก็ตามคือการที่พี่เจนใหญ่จะอธิบายทุกอย่างให้ละเอียดให้กับเจนเล็กได้เข้าใจว่าชีวิตเขาเป็นยังไงหรือว่าเขากำลังทำอะไรอยู่คือเจนเล็กอาจจะต้องการว่าพี่เจนใหญ่ทำอะไรอยู่สมมติว่าคุยโทรศัพท์นะตอนนี้พี่คุยกับคนนี้นะกำลังคุยเรื่องอันนี้อยู่คืออธิบายทุกระเบียดนิ้วให้เข้าใจ
ได้อย่างถี่ถ้วนอะไรเงี้ยคือพี่เจนใหญ่ไม่เคยทำให้ได้เลยเว้ยแล้วทุกอย่างมันเลยกลายเป็นมีความลับมีรับลมคมในหลายๆอย่างหลายๆครั้งอะไรเงี้ยมันเลยเกิดความอีกฝั่งหนึ่งเกิดความหวั่นความกลัวเนาะเข้าใจได้เลยเว้ยถึงแม้ว่าจะพาไปเจอเรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตของเขาแล้วอะมันก็ไม่เพียงพอเว้ยเพราะว่าน้องก็ยังขาดความเชื่อใจของพี่กับพี่คนนี้อยู่อะไรเงี้ยทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีเลยปะสำหรับผมแค่มองผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช้อะไรตัดสินได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ผมแค่มองว่าผมไม่เคยมองพี่เจนใหญ่ไม่ดีขนาดนั้นอะจนกระทั่งที่เราจะต้องมาแบบมาไม่เชื่อใจเขาอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยจากที่เราได้รู้จักเขามาอะไรเงี้ยการที่อยากจะให้เขาเลิกทำในสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยถามว่ามันก็ดีต่อตัวเขาด้วยไหมมันก็ดีต่อตัวเขาเพราะว่าการที่เขาจะได้รับบาดเจ็บและก็เสี่ยงอันตรายตลอดเนี่ยเขาเลิกได้ก็ดีมันก็เป็นผลดีมากๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราต้องทำขนาดนี้เลยเหรออยากร้องไห้อยู่ตลอดเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยคือเอาจริงๆนะสำหรับผมแค่คิดว่าใน EP นี้น่ะมันไม่ได้จะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำในความคาดหวังแรกคือจากที่เราได้เห็นตอนต่อไปของ EP ที่5ที่ผ่านมาเนาะพอมันมาใน EP เนี้ยที่เราได้เห็นผมคิดว่าเราจะได้เจอแบบว่าเขากลับมาเข้าใจกันเขากลับมาซิงค์กันได้เพิ่มมากขึ้นหรือว่าแบบจากนั้นน่ะรู้ว่าเจนเล็กเนี่ยรู้ว่าไปไม่ได้นั่นแหละแล้วก็พี่เจนใหญ่ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเข้าหาน้องได้ดีมากขึ้นแต่ละคนก็เข้าใจกันมากขึ้นเพราะมันมีหลายจังหวะมากๆเหมือนกันในระหว่างดูที่เรารู้สึกว่าแบบมันจะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่ามูดมันคงจะดีมากขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายมันมาหักจบแบบนี้ก็คือใครจะคิดว่ามันจะเจออะไรแบบนี้เนาะคือพี่เจนใหญ่รักเจนเล็กแบบรักมากๆไม่ต่างจากที่เจนเล็กรักเจนใหญ่หรอกยิ่งใน EP เนี้ยที่ทำให้ได้เห็นผมแค่มองว่าผมเห็นทุกอย่างในความรู้สึกของเขาคือทุกอย่างที่เจนใหญ่ทำเขาทำเพราะว่าเขาอยากปกป้องเขาแบบทานุถนอมคนนี้มากๆเลยลิ้นไม่ให้ไต่ไลไม่ให้ตอมปะอะไรแบบนั้นคือเขาไม่อยากให้คนนี้ต้องเจ็บปวดต้องไปเจอเรื่องอะไรไม่ดีต่างๆทุกอย่างมันถูกทำด้วยความรักจริงๆซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยแล้วเราสัมผัสสิ่งเหล่านั้นได้ไม่ว่าเขาจะคอยตามไปดูตามไปช่วยเหลือต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าแบบมันทำให้เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะทุกอย่างมันไม่เคยอยู่ในสัญญาเลยด้วยซ้ำคือเอาจริงๆถ้าเขาเข่งเรื่องสัญญาตัวของเจนเล็กไม่ได้ฟรีขนาดนี้หรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาทำคือ ก็อย่างที่เขาบอกเขาไม่อยากเสียคนนี้ไปมันไม่ใช่เพราะว่าอะไรเลยมันไม่ใช่การกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือว่าอะไรเลยด้วยซ้ำคือเขาอยากดูแลคนที่เขารักได้ดีที่สุดเหมือนกันในสิ่งนั้นอะไรเงี้ยแล้วยิ่ง EP นี้เราได้เห็นว่าแบบเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาพยายามที่จะเขารู้ด้วยซ้ำว่าแบบโอเคถ้าอย่างนั้นการที่เขาเป็นเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยที่เขาดื้อหัวชนฝาเลยว่าเขาไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยแต่ว่าคนอีกคนนึงเขาไม่โอเคเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเหมือนคำพูดที่เขาเคยพูดว่าสำหรับเจนเล็กเขายอมมากๆเลยนะอะไรเงี้ยหรือเขายอมกับเจนเล็กหลายอย่างมากๆมันคือความรักของเขาจริงๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วการตอบแทนความรักนี้มันกลับกลายเป็นการต้องจากกันไปตลอดกาลอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าแบบพอสุดท้ายแล้วคือเอาอันนี้ขอพูดนิดหนึ่งว่าแบบไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจในความรู้สึกของเจนเล็กแต่ว่าอาจจะต้องพูดแยกกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าในฝั่งของเจนใหญ่มันก็แบบเขารักของเขามันแค่นั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วจังหวะสุดท้ายคือแบบต้องจากลากันไปจริงๆแล้วได้เผยความรู้สึกมันก็เป็นสิ่งที่เราสัมผัสมาได้ตลอดอยู่แล้วว่าทุกอย่างในระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็รู้มาอยู่แล้วว่าเขาไม่เคยโกหกอะไรเลยแล้วความรักที่เขาแสดงออกมันอาจจะไม่เหมือนใครก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เป็นความจริงเข้าใจปะมันก็มารู้ตัวเมื่อวันสายไปเนาะแล้วเราก็รู้สึกแบบหัวใจเราเขาจะอยู่ได้ยังไงวะแล้วพี่ไม่ใส่ตอนต่อไปมาคืออะไรแต่ในฝั่งของเจนเล็กมันเหมือนเป็นประมาณว่าเมื่อเจนเล็กเนี่ยได้สูญเสียความเชื่อใจให้กับคนนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนาะคือมันอยู่ดีๆมันก็เสียไปแล้วเราไม่รู้หรอกว่าแฟกต์มันจริงแท้แน่นอนมากแค่ไหนที่เราสูญเสียไปให้กับครั้งแรกการเอากลับคืนมามันยากสำหรับคนนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันถูกผูกปมกับพี่เจนใหญ่ทุกอย่างเลยมันเป็นอิทธิพลจากคนรอบข้างเขามาด้วยเนาะมันเลยกลายเป็นว่าทุกอย่างที่พี่เจนใหญ่ทำมันกลายเป็นเรื่องเฟกสำหรับเขาไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างคลุมเครือมาตลอดมันไม่เคยชัดเจนมันเป็นสิ่งที่เขาเลือกที่จะไม่เชื่อแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจคนนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันจะแม่งจะดีจะจริงแค่ไหนเขาจะพูดความจริงมากแค่ไหนเจนเล็กก็แค่ต้องการให้พี่เจนใหญ่ยอมรับแค่นั้นว่าเขาเป็นคนทำเขาจะทำหรือไม่ทำจริงเจนเล็กขอแค่ว่าพี่ใช่ไหมเพราะผมเชื่อว่าพี่เป็นคนทำอะไรเงี้ยคือขอแค่นั้นเลยไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามแล้วเจนเล็กจะรู้สึกโอเคมากกว่าการที่พี่เจนใหญ่จะปฏิเสธว่าไม่ใช่พี่ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เขาจริงๆเพราะว่าความเชื่อใจของเขามันไม่เหลือแล้วเลยจนสุดท้ายเขาได้มารู้ความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะว่าเราตามืดบอดจริงๆแล้วเขารักเรามากๆเว้ยแ
แต่ว่าเราอะอาจจะลืมมองเห็นสิ่งเหล่านั้นอะแล้วเราก็คิดว่าแบบทุกอย่างมันต้องเกี่ยวข้องกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันคือการที่เขาไม่รู้นะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาจากการที่ไม่ได้พูดความจริงหรือว่าพูดถึงความรู้สึกหรือเขียนบรรยายความรู้สึกเหล่านี้ออกมาเนี่ยแล้วเขาไม่ได้รู้พาร์ทนี้เนี่ยมันคลุมเครือมาหลายๆอย่างในฝั่งเจนเล็กเราเข้าใจได้เพราะว่าเขาไม่ได้ความชัดเจนอะไรเลยแล้วเขาก็ยังมีความหวาดผวายังมีความกลัวอะไรบางอย่างหลายๆสิ่งแล้วเหมือนแบบในมุมเจนเล็กพี่เจนใหญ่ก็เหมือนจะทำอะไรให้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยจนสุดท้ายมันมาเฉลยทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นว่าจากตอนนั้นที่ยังไม่ค่อยปลดล็อกเลยอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาอ่านความรู้สึกของเขามันก็ปลดล็อกทุกอย่างแต่มันก็สายเกินไปแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะการเชื่อใจมันสำคัญมากแค่ไหนสำหรับความรักของเราเนาะคือมันเป็นสิ่งที่โคตรจะสำคัญมากๆเพื่อที่จะมีความรักซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยไม่งั้นมันก็ไม่เกิดอะไรที่ดีๆขึ้นอ่ะมันก็ต้องจากลากันไม่ว่าทางไหนก็ทางหนึ่งอะไรเงี้ยเข้าใจทั้งสองฝ่ายถ้ามองถ้าสมมติเราเป็นบุคคลที่ดูตัวละครมาอะไรเงี้ยก็เข้าใจแหละทั้งสองฝ่ายทั้งที่ก็รักกันนะเอาจริงๆเนาะว่าแบบรักกันดูแลกันมาดีๆเจนใหญ่เจนเล็กนี่คือแบบเขาดูแลกันดีมากๆอ่ะแต่มันแค่เรื่องในหัวใจแหละที่เขาไม่มีความเชื่อใจซึ่งกันและกันคือเขาแต่ตัวของเจนเล็กเนี่ยมันเขาไม่มีความเชื่อใจเจนใหญ่เพราะว่าเจนใหญ่เขารักและเชื่อใจแล้วก็อยากดูแลทนุถนอมคนนี้อย่างเต็มที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยขอพูดเรื่องพุทธหน่อยเราจะต้องรู้สึกสงสารพุทธด้วยเหรออันนี้อาจจะเป็นคำพูดที่ดูใจร้ายนิดนึงนะแต่ว่าสำหรับผมแค่มองว่าพุทธคือคนหนึ่งนะที่ได้โอกาสจากเจนเล็กบ่อยมากๆในการคืนดีกันในการทะเลาะกันกี่ครั้งเนี่ยคือบางทีเรารู้ว่าพุทธชอบเจนเล็กแล้วพุทธจะชอบออกตัวแรงอยู่พอสมควรในหลายๆเรื่องที่ผ่านมาแล้วเขาก็จะรู้ตัวเองว่าแบบเหมือนแบบอยู่ๆหลังๆมาหลังจากทะเลาะกันเสร็จแล้วเหมือนเขาไปตกตะกอนว่าแบบการที่เขากระทำแบบนั้นเนี่ยมันก็คงอาจจะเกินความเป็นห่วงในระดับเพื่อนไปมากพอสมควรแล้วก็เขาก็คงรู้ว่าแบบเขากลัวจะเสียเจนเล็กไปเหมือนกันก็เลยแบบพยายามเข้าหาพยายามขอโทษต่างๆแล้วเจนเล็กก็จะยอมก็จะอภัยให้ตลอดเลยซึ่งมันมีแค่สิ่งเดียวที่เจนเล็กทำให้พุทธไม่ได้เลยคือการที่จะยอมรับรักเพราะว่าเขาเห็นคนนี้เป็นเพื่อนที่สนิทเพื่อนที่สามารถแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้คือแม่งจะโค้ดเฟรนวงเขียวเหมือนแบบวงเขียวของกูมีมึงคนเดียวเลยนะไอ้พุทธที่กูอาศัยมึงเข้าไปอะไรเงี้ยในทับเจนเล็กเป็นคนพูดมันคือแบบนั้นไปเลยเว้ยก็เลยแบบว่าอยากจะรักษาความสัมพันธ์เป็นเพื่อนอะไรใดๆก็ว่ากันไปไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ได้รับโอกาสอย่างเงี้ยแต่เขาก็เป็นคนที่ทำลายโอกาสของตัวเองเหมือนกันไม่ยับยั้งชั่งใจของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วก็มาแต่ขอโอกาสอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ช่วงท้ายๆนี่ผมว่าที่เจนเล็กหลบหน้าเนี่ยอาจจะมีส่วนในเรื่องของคำพูดของพี่เจนใหญ่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะมีความเกี่ยวข้องนะเพราะไม่อยากเจอกันเพราะว่าอาจจะเพราะว่าความเสี่ยงของพุทธด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าผมแค่มองว่ามันดีมาอยู่แล้วถ้าเรารู้จักพอดีตัวของตัวเองอะไรเงี้ยจนสุดท้ายมันเกิดอุบัติเหตุจนเขาสูญเสียไปเนี่ยซึ่งจริงๆในใจหนึ่งผมก็รู้สึกว่าแบบเรื่องมันปูมาให้เราคิดด้วยแหละว่ารถหรูชนแล้วหนีอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบก็จริงๆมึงก็บอกว่าพี่เจนใหญ่เป็นคนชนก็ได้เฟกนิวไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยมันอย่างนั้นไปเลยอะไรเงี้ยมันล่อลวงเราเกินไปเนาะในมุมนั้นอะไรเงี้ยก็สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าแบบมันอยู่ในจังหวะที่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเขาน่าสงสารขนาดนั้นอันนี้มันอาจจะเป็นการพูดถึงใจร้ายจริงๆเลยแต่ว่าแบบเราแค่รู้สึกว่าแบบเรายังมองไม่เห็นว่าแบบเขาควรที่จะให้อภัยควรจะได้รับการให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยในการกระทำของเขาเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่ได้น่ารักเขาก็ทำไม่น่ารักจริงๆเขาการแคร์เพื่อนการรักเพื่อนเนี่ยมันดีนะแต่ว่าการที่แบบทำอะไรที่มันล้ำเส้นเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็คือรู้ว่าพยายามจะแก้ตัวแต่สุดท้ายแล้วผมแค่รู้สึกว่าแบบมันไม่มีตรงไหนที่เขาเคยรู้สึกผิดจริงๆแล้วเขาไม่ทำอีกแล้วมันติดแค่ตรงนี้เลยเว้ยมันเลยกลายเป็นว่าก็อาจจะเป็นเรื่องที่โอเคหรือว่าดีมากกว่าการที่เขายังอยู่ในชีวิตของเจนเล็กก็ได้คือพูดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่ามันก็ตายไปเถอะอะไรเงี้ยคือมันแค่รู้สึกว่าแบบคือมันถ้าตีแค่ในเรื่องก็แล้วกันว่าการหายไปของเขามันคืออาจจะทำให้ชีวิตของเจนเล็กไม่ต้องมาพัวพันกับใครอีกสักคนหนึ่งที่ทำให้เขาต้องปวดหัวในชีวิตของเหมือนกันอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือซึ่งเอาจริงๆนะจริงๆถ้าสำหรับผมแอบอยากเห็นเว้ยว่าพุทธอยู่ในฐานะเพื่อนจริงๆแล้วเป็นเพื่อนสนิทที่คอยช่วยเหลือคอยปลอบประโลมตัวของเจนเล็กอะไรเงี้ยแบบนี้ดีกว่าผมแค่มองว่าถ้าจริงๆเขายอมตัดสินใจเลือกที่จะทำอะไรแบบนั้นบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่ดีก็ได้แล้วเรารู้สึกว่าแบบเราอาจจะรู้สึกเสียใจมากกว่านั้นก็ได้แต่ผมชอบซีนที่พอแม่มาแล้วก็แบบตัวของเจนเล็กออกมาพูดแบบไม่อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นฉากที่ดีมากๆเลยนะอันนี้ผมชอบมากๆเลยแต่ว่าแค่ให้สมมติว่าอยู่ในความรู้สึกของคาแรคเตอร์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านิดนึงว่ะอาจจะไม่ได้คือก็
ช็อกแหละเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่เชื่อเลยนะว่าตัวของพุทธจะเสียชีจริงๆอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เราคิดว่าแบบเราอาจจะตัดสินใจเร่งด่วนเกินไปหรือเปล่าวะที่เขาจะบอกว่าเขาเสียอะไรเงี้ยก็ยังไม่เชื่อนะแต่ไม่ได้มองว่าแบบเขาตายไปก็เหอะอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมแค่มองว่าน้องอาจจะเร่งอย่างตัวของเจนเล็กเนี่ยอาจจะด่วนตัดสินใจเกินไปรีบออกมาเกินไปหรือเปล่าพูดอาจจะยังกู้คืนชีพออกมาได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาพูดพี่เจนคำสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไรเงี้ยเขาอาจจะต้องกลับมาเฉลยอยู่หรือเปล่าแต่ใครที่เป็นทีมพุทธอะไรต่างๆทุกคนเดี๋ยวเพิ่งต่อยผมนะแต่ทุกคนแชร์ในมุมมองของทุกคนได้นะเพราะว่าทุกคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยอันนี้แปะไว้นิดนึงคือเพราะว่าผมแค่มองว่าแบบการกระทำอ่ะมันคือผลของการที่เขาไม่ประสบความสำเร็จในการเป็นเพื่อนกับเจนเล็กได้เลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกนะผมถ้ามองในมุมนึงขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะว่ามองในมุมของการที่แบบว่าคนที่คิดเกินเพื่อนไปแล้วอ่ะจะให้เขากลับไปเป็นเพื่อนได้ไหมไม่ได้อันนี้เข้าใจถ้ามองในมุมนี้แต่เรามองในมุมของโอกาสที่เขาได้รับมาในการที่เขาให้โอกาสเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าแบบเขาทำโอกาสนั้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าพูดว่าเราอยู่ทีมพี่เจนใหญ่แล้วเรารู้สึกว่าการที่พี่เจนใหญ่ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ได้แย่อะไรอ่ะผมว่าคำพูดนี้มันก็อาจจะต้องลดลงบ้างอยู่พอสมควรนะเพราะว่ามีหลายคนเตือนเมื่อมีหลายคนเตือนการกระทำของเราแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องพิจารณาแล้วแหละว่าโอเคมันอาจจะเป็นอะไรที่เราต้องลดลงหน่อยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเจนใหญ่เนี่ยก็เริ่มโดนเตือนแล้วว่าแบบเฮ้ยเลิกหน่อยเพราะว่ามีคนที่เรารักเนี่ยเขากำลังรู้สึกว่าแบบเขารับไม่ได้กับการที่เราทำเลิกมันเพื่อคนที่เรารักด้วยถ้าไม่อยากเลิกเพื่อตัวเองก็เลิกเพื่อคนที่รักได้ไหมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วสำหรับผมผมขอแชร์ในมุมผมก่อนก็แล้วกันว่าการที่จะให้พี่เจนใหญ่เลิกทำในสิ่งที่เขากำลังทำมาตลอดชีวิตและสำหรับผมรู้สึกว่าแบบมันไม่แฟร์ถ้าเป็นความคิดแรกเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบในอีกฝั่งนึงอย่างเจนเล็กเองเราก็แค่มองว่าน้องก็ยังมีอะไรหลายอย่างที่ยังไม่เข้าใจในตัวพี่จริงๆน้องจะสั่งให้พี่เลิกทำอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยแล้วถ้าพี่เขาเลิกทำจริงๆแล้วน้องจะเชื่อใจพี่เขาไหมอันนี้คือคำถามแรกที่มันเกิดขึ้นไม่รู้พี่เจนใหญ่จะไปทำอะไรต่อเนาะคือมันก็เหมือนกับว่าเขาต้องโละทุกอย่างรีเซ็ตชีวิตทุกอย่างไปหมดเลยอะไรเงี้ยเขาก็คงอาจจะทำได้เพราะว่าเขารักคนนี้จริงๆอะไรเงี้ยแต่ผมแค่มองว่าถ้าในมุมผมมันอาจจะยังเพราะเรารู้จักเขามาเนาะแต่ว่าพอทีนี้เนี่ยพอเราได้ดูไปเรื่อยๆเนี่ยเราได้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่เจนเล็กนะที่พูดอะไรเงี้ยแต่ตัวของพี่ชายของเจนใหญ่ก็พูดเหมือนกันแล้วเลยแค่มองว่างั้นเรากลับมาพิจารณาดูอีกไหมว่าแบบหรือว่ามันลดลงได้บ้างก็พยายามลดลงไปแต่จริงๆคือเอาให้พี่ชายพูดตั้งแต่แรกมันก็จบแล้วมาไปให้เจนเล็กพูดทำไมเพราะเจนเล็กพูดก็ไม่ฟังและสรุปมาฟังพี่ชายก็ให้พูดตั้งแต่แรกก็จบพอได้ฟังแล้วเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็โอเครับไว้ก่อนก็แล้วกันแล้วก็พี่เจนใหญ่ก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกันเขาก็เลยพยายามกลับมาไงแล้วก็ปรับตัวมาทำแปะกล้วยต่างๆโอเคยิ้มรู้สึกว่าแบบเข้าใจแล้วแหละถ้ามีคนเตือนขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยก็กลับมาทำลองปรับปรุงตัวเองทำเพื่อเขาบ้างซอฟๆบ้างแต่อย่างแรกที่เขากลับมาทำเนาะคือ ก่อนที่จะถึงแปะกล้วยเนี่ยคือเขาก็มากอดมาหอมมันก็รู้สึกก็ยอมก็ให้เลยในการพูดไม่เก่งของพี่เจนใหญ่นี่นะคือให้เลยเวลาได้รับอะไรมาหรือว่าได้รับสารอะไรมาคือภาวนาในฐานะคนดูนี่แบบที่นั่งแล้วพี่คุยได้ไหมบอกว่าพี่รู้นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เจนคงจะไม่โอเคใช่ไหมตอนที่กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วก็มาหอมมากอดก็อยากจะให้นั่งคุยเหมือนกันแล้วก็แบบแล้วก็พูดเนาะแล้วแบบเนี่ยพี่ขอโทษนะที่ผ่านมาพี่ไม่เคยนู่นนี่นั่นเลยแต่มันติดตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่พูดไม่เก่งเขาจะมานั่งสาธยายทุกอย่างแบบนี้มันไม่ได้มันไม่ใช่เขาเลยการแสดงออกความรักของเขามันก็เลยกลายเป็นphysical touch ประมาณนั้นก็เลยแบบว่าไม่คุยกันสักทีจนสุดท้ายมันไปถึงกับตอนนอนเนาะแล้วก็คุยกันแต่ฉากที่คุยกันตอนนอนเนี่ยจริงๆก็นึกว่ามันจะดีขึ้นนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของการได้เห็นน้ำตาของพี่เจนใหญ่เลยด้วยซ้ำเนาะคือใช่ป่าววะใช่ครั้งแรกป่ะแต่ว่าครั้งแรกในการความรักแบบนี้ก็แล้วกันการร้องไห้ครั้งแรกของพี่เจนใหญ่ในเรื่องของความรักที่ได้คุยกันเนี่ยผมว่าเป็นน้ำตาของการที่ได้เห็นเนาะว่าแบบคนที่เรารักเขาต้องการอะไรจากเราอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะซาบซึ้งในความรู้สึกที่แบบว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเลยเว้ยเขาต้องการแค่ความรักความอบอุ่นเล็กๆน้อยๆเลยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เขาสั่งสมไงแล้วเข้าใจว่าแบบสิ่งที่เจนเล็กต้องการคืออะไรเขาก็เลยเป็นต้นแปะกล้วยไงเข้าใจป่ะ
ถึงเขาจะร้องไห้ถึงหนูจะหันหลังให้เขาอะเขาก็ยังไปเคี่ยวแปะกล้วยด้วยรอยยิ้มของเขาอยู่เลยอะแล้วเขาจะไปขับรถชนใครได้ยังไงหนูลูกหนูมาด้วยอารมณ์เกินกูเริ่มอารมณ์เหมือนกันละตอนนี้หนูมาด้วยอารมณ์กับเขาเกินแล้วหนูก็แบบมาสวุดสวัสดเขาเรียกอะไรฟาดงวงฟาดงาใส่พี่เขาอะหนูมันไม่ใช่พี่เขาบอที่ทำเรื่องแบบนั้นเพราะว่าเราไม่เชื่อใจเขาไงแต่ซีนของการที่แบบว่าซีนของพี่เจนใหญ่อะที่ชอบมากๆเลยนะซีนเนี้ยโคตรอิมแพกเลยจังหวะคำขอของเจนเล็กที่บอกว่าขอให้พี่หายไปจากชีวิตได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วมันก็เงียบไปอะแต่อยู่ดีๆพี่เจนใหญ่ก็พูดออกมาว่าตอนนี้เจนมีสติครบไหมคือแบบคำขอนี้เป็นคำขอที่ไม่ได้อยากให้มันออกมาเลยด้วยซ้ำไม่คือภาวนาทุกครั้งเลยเว้ยเวลาเขาขออะไรเงี้ยว่ามันให้ไม่มีคำนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบทั้งที่เจ็บอ่ะก็ยังไม่ได้ขอโอกาสเลยด้วยซ้ำว่าแบบขอไม่เป็นแบบนี้ได้ไหมหรือว่าแบบขอไม่ขอคำขอนี้ได้ไหมแต่ว่าเขาพร้อมที่จะทำสัญญาคือแบบเขาขอได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะถึงแม้กระทั่งหายไปจากคนที่เขารักมากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบจังหวะที่พี่เจนใหญ่เปล่งเสียงการแบบทวนสัญญาทวนสติต่างๆของเจนเล็กออกมาแล้วรู้สึกโอ้ my god ไอ้เชี่ยมันจะจบแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนจริงอ่ะซึ่งเราเชื่อเลยว่าแบบเขาถ้าเขามาถึงขนาดนี้แล้วเขาทำได้แน่นอนอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่านี่คือฉากเลิฟซีนที่โคตรเศร้าเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่จังหวะที่เขาทำสัญญากันเสร็จแล้วเราบอกว่าคืนนี้อยากอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยจังหวะที่เขาเริ่มแตะตัวกันเริ่มเข้ากันแล้วอ่ะเราแค่รู้สึกว่าแบบแค่ความรู้สึกที่เราได้รู้ว่าแบบคืนนี้มันจะเป็นคืนสุดท้ายของเราแล้วอ่ะแล้วเราได้สัมผัสซึ่งกันและกันมันเหมือนเป็นการเก็บเมมโมรีแล้วอะว่าแบบฉันได้สัมผัสเธอแล้วฉันรู้สึกแบบนี้นะต่างๆอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าโคตรเจ็บปวดเลยเว้ยอะไรเงี้ยเราแค่มองในฐานะของพี่เจนใหญ่ที่รักเจนเล็กมากๆอะแล้วสุดท้ายแล้วเมื่อคนที่เรารักเลือกที่จะไม่เชื่อใจเราเลยสักครั้งอะเราก็เลยเลือกที่จะไปแล้วก็ยอมเธอมากกว่าอะไรเงี้ยจนสุดท้ายมันไปถึงจดหมายที่เขาได้พลั้งผูความรู้สึกทุกอย่างออกมาบอกความรู้สึกทุกอย่างได้อธิบายทุกอย่างอะไรเงี้ยเราเลยมองว่าแบบอันนี้มันคงเป็นอีกฉากหนึ่งที่ปลดล็อกความรู้สึกทุกอย่างแล้วทำให้เจนเล็กได้เข้าใจพี่เจนใหญ่แล้วคงกลับมาเชื่อใจเจนใหญ่ได้จริงๆนะตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คงจะสายไปแล้วหรือเปล่าตอนนี้พี่เจนใหญ่ไปสุดไกลแสนไกลหรือเปล่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะหากันเจออีกไหมอะไรเงี้ยคือภาษาเหนือเขาพูดว่ากว่าจะหู้คิงน้ำปิงปอแห้งมันก็คือประมาณนั้นแหละมันแบบว่ากว่าจะรู้ตัวมันก็สายเกินไปแล้วอะไรเงี้ยให้ทำไงอะเนาะนี่ก็จบแค่นี้แหละทุกคนซึ่งแต่ว่าอันนี้แอบแชร์นิดนึงว่ามันมีจริงๆนะแบบว่าจังหวะหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเมื่อเราอยู่ทีมเจนใหญ่เนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยโอ้โหถ้าเจนเล็กเป็นอย่างนี้ต่อไปนี่เทนะเว้ยอะไรเงี้ยมีโอกาสเทนะเว้ยอะไรเงี้ยช่วงกลางเรื่องที่เขาเริ่มทะเลาะกันเริ่มวุ่นวือเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้องไม่ฟังเหตุผลพี่เลยว่ะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอมันมาจบอย่างนี้เรารู้สึกว่าแบบตอนเนี้ยเราเริ่มเข้าใจแล้วเรารู้สึกว่าแบบถึงแม้เรายังจะทีมเจนใหญ่อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังอยากจะอยู่กับเจนเล็กแล้วแบบภาวนาให้เจนเล็กหาเจนใหญ่ให้เจอได้ไหมเราก็ยังอยากเห็นความรักของคู่นี้เราไม่ได้มองว่าแบบเราจะทิ้งน้องไปเลยอะไรเงี้ยถึงแม้บางครั้งน้องจะรู้สึกแบบน้องก็มีความรู้สึกบางอย่างอยู่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเจนเล็กใน EP นี้ก็นิดนึงแอบนิดนึงอยู่อะไรในทางความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยน้องทำดีๆอะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกประมาณนั้นเกิดขึ้นแล้วอะเพราะว่ามันคือเรื่องเดียวเลยผมว่าคู่นี้มันคือเรื่องเดียวเลยคือเรื่องของความเชื่อใจเว้ยที่เขาขาดมากๆคือมันไม่ได้หมายความว่าแบบสมมติว่าเจนใหญ่จะเชื่อใจเจนเล็กมากแค่ไหนอะแต่ถ้าเจนเล็กไม่เคยเชื่อใจเจนใหญ่ได้อีกต่อไปเลยอะความรักมันไม่เกิดหรอกมันไปไม่ได้อะมันเหมือนคนนึงเทความรักมาในแก้วที่มันรั่วมันไม่ได้เลยเว้ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็หวังว่าเขาจะกลับมาคู่กันได้จะกลับมารักกันได้ในฐานะของการที่เขาได้ฟังความรู้สึกต่างๆออกมาแล้วอะไรเงี้ยก็รอดูต่อไปก็แล้วกันเพราะว่าพี่ไม่ขึ้นตัวอย่างตอนต่อไปให้กันแอบจะให้รู้ไม่ได้ละสิว่าพี่เจนใหญ่ไปไหนถ้าจะมาเล่นกับหัวใจของคนเราว่าแบบอุ๊ยพี่เจนใหญ่หายไปตลอดกาลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะให้ร้องไห้เป็นหมาไปอีก1 อาทิตย์ละสิไอ้สีอย่ามาหาทำอะไรอย่างงี้ได้ปะคนดูมันเจ็บปวดเว้ยทำดีๆไอ้สีแต่ดีอะแต่แบบชอบอันนี้ชอบเลยชื่นชมว่าทำได้ดีมากๆเฮ้ยผมชอบผมปรบมือให้เลยว่าแบบพอมาถึงแค่ EP นี้แต่ว่าแบบเล่นกับเราได้ดีมากๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าทุกคนดูแล้วเป็นยังไงบ้างประทับใจอะสำหรับผมรู้สึกว่าแบบทุกอย่างที่เล่ามาเราอยู่ในอารมณ์ของเรื่องราวเนาะแต่ว่าพอตอนเนี้ยพอเราถอยออกมาแล้วเราผมจะจบคลิปแล้วไงผมก็ถอยออกมาเป็นผมแล้วนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันอิ่มเอมอะมันได้ดื่มด่ำความประทับใจในเรื่องราวมากๆอะไรเงี้ย ผมให้
เก่งทุกคนเลยเก่งทุกทั้งนั่งทุกอย่างอะโปรดักชันต่างๆนักแสดงต่างๆดีมากทุกคนดูแล้วเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปก็แล้วกัน EP นี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะโพนะ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในผมขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ